สวัสดีเพื่อนสมาชิกนารารังนกทุกท่านนะครับศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์บ้านนกแอ่นครบวงจรนะครับมีทุกอย่างที่นกแอ่นต้องการนะครับวันนี้พามารีวิวในส่วนของปั๊มแรงดันสูงขนาด50หัวพ่นนะครับว่าใน1ชุดที่ลูกค้าสั่งไปพร้อมติดตั้งเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับตัวแรกเลยนะครับท่านก็จะได้ปั๊มไฮเพรสเชอร์ตัวนี้ไปนะครับต้องบอกว่าคุณภาพสูงทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับพร้อมเกวัตทุกอย่างจะอยู่ในกล่องนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของข้อต่อที่ต่อจากปั๊มนะครับท่านจะได้ไปในส่วนของแมกเนติกตัวนี้นะครับจะได้ไปในส่วนของโซลินอยด์วาล์วนะครับเพรสเชอร์สวิตช์นะครับพร้อมข้อต่อทองเหลืองครบชุดนะครับท่านไปถึงท่านไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะครับก็คืออยู่ในครบชุดนี้หมดเลยนะครับไล่มาก็จะเป็นในส่วนของชุดกรองตัวนี้นั้นพร้อมก็ต่อทองเหลืองให้ไปครบนะครับมาต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสายนะฮะสาย PE ทนแรงดันสูงนะฮะตัวนี้ให้ไป1ม้วนนะครับ100เมตรนะครับสำหรับชุด50หัวพ่นต่อมาก็จะเป็นเข็มขัดหรือว่ากิ๊บรัดสายนะครับสำหรับเดินตามผนังหรือจุดที่ต้องการรัดสายทั่วทั้งบ้านตัวนี้ก็ให้ไป100ตัวส่วนอื่นๆก็จะเป็นในส่วนของข้อต่อนะครับข้อต่อจะเป็นข้อต่อตรงสำหรับหัวพ่นทั้ง50หัวที่ให้ไปอันนี้50นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นข้อต่อ4ทาง3ทางอยู่ในนี้นะครับเพื่อจะไปแยกตามจุดต่างๆของบ้านและทีนี้ก็ให้ไปอย่างละ5นะครับต่อไปเป็นข้อต่องอนะครับข้อต่องออยู่นี่นะครับข้อต่องอจะให้ไป10นะครับข้อต่องอให้ไป10แล้วก็ข้อต่อตรง5นะครับตัวอุดแบบนี้นะอุดแบบมีหัวพ่นตัวนี้นะครับไปถึงปลายสายท่านอุดปลายสายสุดท้ายก็จะมีหัวพ่นด้วยนี่ให้ไป5นะครับแล้วก็อุดแบบไม่มีหัวพ่นคือตัวนี้นะฮะอุดแบบตันๆเลยนะครับปิดสายเมื่อสิ้นสุดการติดตั้งก็จะเป็นตัวนี้ให้ไป5นะครับแล้วก็เป็นข้อต่อหัวพ่นนะครับก็จะเป็นหัวพ่นชุดนี้ตลับหนึ่งนะครับ50หัวพ่นนี่นะครับก็จะได้ไปทั้งหมดครบชุดนี้เลยนะครับเหมาะมากสำหรับบ้านนกที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับเราต้องการเซฟในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องไฟฟ้าการดูแลรักษานะครับตัวนี้ก็จบในตัวเดียวได้เลยนะเหมาะสำหรับทั้งบ้านนกเองนะครับฟาร์มพืชฟาร์มสัตว์ต่างๆผักไฮโดรโรงงานอาคารบ้านเรือนได้หมดนะครับทุกที่ที่ต้องการความชื้นหากเอาไปแล้วท่านต้องการเพิ่มส่วนไหนก็สามารถสั่งเพิ่มเติมมาได้นะครับเป็นอย่างๆไปนะครับแต่ว่าชุดนี้ก็คือชุดที่จัดให้สำเร็จรูปกรณีของปั๊ม50หัวพ่นนะครับท่านบอกว่าสั่งปั๊มชุด50หัวพ่น1ชุดก็จะได้ทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับหรือท่านที่ต้องการ100หัวพ่นก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งติดตามรีวิวได้นะครับจัดส่งทั่วไทยนะครับพูดคุยสอบถามสั่งซื้อได้ที่นารารังนกนะครับ0896577029ครบชุดส่งทั่วไทยนะครับขอบคุณครับ